นี่ครับจะเป็นการทำงานของเรือนะครับเวลาเดินหน้านะครับมอเตอร์ทั้งสองจะหมุนนะครับก็จะเดินหน้าอย่างนี้นะครับถ้าเวลาเลี้ยวซ้ายนะครับมอเตอร์ฝ่ายจะทำงานนะครับจะทำให้เรือไปทางซ้ายครับประมาณนี้ครับเวลาเลี้ยวขวานะครับมอเตอร์ซ้ายจะทำงานนะครับประมาณนี้นะครับโอเคครับไว้นะแรงตาลมประยุกต์ใช้แรงและกฎการเคลื่อนที่ของนิวตันกับชีวิตประจำวันได้ กฎการเคลื่อนที่ข้อที่ 3 แรงที่กระทำต่อวัตถุหนึ่งเป็นผลจากอัตรากิริยาของวัตถุนั้นกับวัตถุอื่นเสมอ หรือการที่เราสามารถยืนอยู่บนพื้นได้โดยไม่จมลงไปในพื้นก็เป็นเพราะน้ำหนักของเราเป็นแรงกดพื้นไว้ และในขณะเดียวกันพื้นก็ออกแรงโต้กลับมายกเราไว้เช่นกันจึงกล่าวได้ว่าแรงที่กระทำใดๆเมื่อเกิดขึ้นแล้วจะมีแรงปฏิกิริยาโต้ตอบขนาดเท่ากันแต่มีทิศทางตรงกันข้ามหรือเรียกว่าแรงกิริยาหรือแรงปฏิกิริยาแรงของกิริยาครับคือลมจะพัดออกไปข้างหลังเรียกว่าแรงกิริยาทำให้เมื่อเกิดแรงนี้ทำให้เรือเนี่ยเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเกิดแรงปฏิกิริยาโต้ตอบจะเห็นได้ว่าถ้าลมพ่นออกไปทางนี้ในทิศทางตรงกันข้ามก็จะทำให้เรือเนี่ยส่งผลวิ่งออกมาข้างหน้าดังนี้ถ้าจะให้เรือขึ้นที่แรงหน้าจะต้องมีแรงกระทำจากข้างหลังคือพลังงานหมุนของมอเตอร์เรียกว่าแรงกิริยาเมื่อเกิดแรงจะมีแรงปฏิกิริยาโต้ตอบคือทำให้เรือขึ้นไปข้างหน้าเมื่อเกิดแรงปฏิกิริยาเกิดขึ้นแรงปฏิกิริยาโต้ตอบในทิศทางตรงกันข้ามมวลปริมาณหนึ่งที่บอกถึงความสามารถที่วัตถุสามารถต้านการเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่หรือเรียกว่าความเฉื่อยมีหน่วย SI เป็นกิโลกรัมน้ำหนักคือแรงที่โลกหรือดาวเคราะห์ใดๆกระทำต่อวัตถุนั้นๆมักใช้สัญลักษณ์ W มีหน่วยเป็นนิวตันเรือมีน้ำหนัก 281.5 กรัม มวลที่ได้เท่ากับ 0.2815 กิโลกรัม น้ำหนักที่ได้นำมวล 0.2815 คูณ 10 เท่ากับ 2.815 นิวตันความแตกต่างของระยะทางการกระจัดอัตราเร็วความเร็วและความเร่งระยะทางคือถ้าเรือแล่นเป็นรูปตัว L ระยะทางจากจุด A ไปจุด B ไปจุด C การกระจัดคือเรือแล่นจากจุด A ไปจุด C อัตราเร็วและความเร็วมักถูกใช้งานพร้อมกันอัตราเร็วคือวัตถุเคลื่อนที่ 7.8 เมตรต่อวินาทีกำลังสองความเร็วจะมีทิศทางเข้ามาเกี่ยวข้องเช่นเรือแล่นไปในทางทิศเหนือด้วยความเร็ว 7.8 เมตรต่อวินาทีกำลังสองความเร่งคือจากเวลาที่เรากำหนดเช่น 5 วินาทีถึง
จำแนกความแตกต่างของแต่ละสถานการณ์และเลือกใช้กฎของนิวตันกฎข้อที่ 1 เรืออยู่นิ่งเพราะมีแรงเสียดทานมาต้านการเคลื่อนที่ไว้จึงมองเห็นมันอยู่นิ่งจะเคลื่อนที่ได้ก็ต่อเมื่อมีแรงภายนอกมากระทำให้เปลี่ยนสภาวะกฎข้อที่ 2 เมื่อแรงรับที่กระทำกับวัตถุมีค่าเพิ่มขึ้นความเร่งก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนั่นคือเมื่อเปิดมอเตอร์เรือก็จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าวัตถุนั้นจะมีความเร่งเกิดขึ้นในทิศทางเดียวกันกับแรงรับกฎข้อที่ 3 ใช้แรงจากมอเตอร์เพื่อให้เกิดแรงกิริยาทำให้เกิดแรงปฏิกิริยาโต้ตอบมีขนาดและทิศทางตรงกันข้ามเสมออธิบายปริมาณที่สำคัญต่อการพิจารณาปัญหาการเคลื่อนที่ได้ใช้แรงจากมอเตอร์เพื่อให้เกิดแรงกิริยาและทำให้เกิดแรงปฏิกิริยาโต้ตอบทำให้เรือเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเท่ากันมวลของเรือ 0.2815 กิโลกรัมหน่วยเป็น mg น้ำหนักเรือ 2.75 นิวตันหน่วยเป็น n การหาน้ำหนักในการหาน้ำหนักเรือครับ W คือน้ำหนักหน่วยเป็นนิวตัน M คือมวลหน่วยเป็นกิโลกรัมนะครับ G คือแรงโน้มถ่วงโลกเท่ากับ 9.8 เมตรต่อวินาทียกกำลัง2และถ้าเรือมีมวล 0.2815 คูณ 9.8 จะเท่ากับ 2.75 นิวตันจึงทำให้มวลมีผลต่อความเร็วในการแล่นของเรือความเร็วที่วัดได้ 7.8 เมตรต่อวินาทียกกำลัง2